สนุกกับ Kids DIY วันนี้มีไอเดียแปลงโฉมคัพเค้กให้กลายเป็นคัพเค้กโบโซตัวตลกขวัญใจน้องๆหนูๆมาฝากค่ะไปดูวิธีทำแล้วก็วัตถุดิบกันเลยเราจะเริ่มจากนำบัตเตอร์ครีมมาปาดบนคัพเค้กก่อนเลยนะคะจากนั้นก็นำเยลลี่วงกลมมาติดค่ะเยลลี่เม็ดกลมๆอย่างนี้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นเหมือนผงฟูๆของโบโซนั่นเองเสร็จแล้วนะคะก็วาดตาด้วยช็อกโกแลตค่ะวาดเป็นกากบาทแบบนี้ทำจมูกด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลค่ะเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะเติมปากของโบโซด้วยเยลลี่ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ